สำนักข่าววาฟาของทางการปาเลสไตน์รายงานว่าทีมกู้ภัยและป้องกันพลเรือนของปาเลสไตน์สามารถกู้ศพไปได้แล้วกว่า 120 ศพที่ค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซาหลังจากการถอนกำลังทหารอิสราเอลออกจากพื้นที่ไปแล้ว 2 วันซึ่งในจำนวนนี้พบว่าเป็นเด็ก 20 ศพขณะที่ปฏิบัติการค้นหายังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางซากปรักหักพังของอาคารต่างๆที่ถูกทำลายจากการทิ้งระเบิดอย่างไม่หยุดยั้งของอิสราเอลโดยยังมีรายงานผู้สูญหายอีกหลายสิบคนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารัฐบาลอิสราเอลประกาศถอนตัวออกจากค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซาภายหลังการโจมตีต่อเนื่องนาน 20 วันซึ่งมีการโจมตีทางอากาศไปถึงประมาณ 200 ครั้งโดยตามรายงานของทางการปาเลสไตน์การรุกดังกล่าวได้ทำลายพื้นที่จาบาเลียอันเป็นค่ายผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซาไปถึง 70% และเป็นที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์มากกว่า100,000 คนขณะเดียวกันทางด้านอียิปต์ก็ได้ออกมายืนยันหลังการประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสหรัฐและอิสราเอลเมื่อวันอาทิตย์ว่าอียิปต์ยืนยันในจุดยืนที่ว่าอิสราเอลต้องถอนตัวออกจากจุดผ่านแดนราฟาทั้งนี้อิสราเอลได้ยึดจุดผ่านแดนฉนวนกาซาเมื่อเดือนพฤษภาคมระหว่างการรุกในเมืองราฟาตามแนวชายแดนด้านใต้ของฉนวนกาซาจนสร้างความไม่พอใจแก่อียิปต์และทำให้อียิปต์ยุติความร่วมมือกับอิสราเอลในเรื่องของเส้นทางสายสำคัญเพื่อการช่วยเหลือและการอพยพที่ฉนวนกาซาอย่างไรก็ดีแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของอียิปต์รายงานว่าแม้จะไม่มีข้อตกลงในการเปิดทางข้ามอีกครั้งในการประชุมร่วมกับอิสราเอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่คณะผู้แทนของอียิปต์ก็ยินยอมที่จะเปิดให้ผู้สังเกตการชาวยุโรปที่ชายแดนเข้ามาดูแลดำเนินงานซึ่งเจ้าหน้าที่อิสราเอลและสหรัฐก็รับรองว่าพวกเขาจะทำงานเพื่อขจัดอุปสรรคในการปฏิบัติการข้ามแดนให้ได้เร็วที่สุดขณะเดียวกันนายโยอาฟ กาดแลนรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลก็ได้กล่าวเมื่อวานนี้ว่าอิสราเอลจะไม่ยอมให้กลุ่มฮามาสปกครองฉนวนกาซาต่อไปไม่ว่าจะในขั้นตอนใดก็ตามในระหว่างกระบวนการยุติสงครามและกำลังประเมินทางเลือกอื่นๆกาดแลนระบุในแถลงการว่าขณะที่เราเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารกระทรวงกลาโหมก็กำลังประเมินทางเลือกในการปกครองแทนกลุ่มฮามาสไปพร้อมๆกันเราจะแยกพื้นที่ฉนวนกาซาถอนเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มฮามาสออกจากพื้นที่เหล่านี้และส่งกองกำลังเข้าไปเพื่อหนุนการจัดตั้งรัฐบาลทางเลือกแทนอย่างไรก็ตามกัดแลนก็ไม่ได้ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆนอกจากนี้กัดแลนยังกล่าวเสริมว่าปฏิบัติการในเมืองราฟากำลังคืบหน้าทั้งบนบกและทางอากาศโดยกองทัพอิสราเอลได้ทำลายท่อออกซิเจนที่เชื่อมฉนวนกาซากับอียิปต์พร้อมเน้นย้ำว่าเรากำลังทำให้กลุ่มฮามาสอ่อนแอลงเราไม่ยอมให้กลุ่มฮามาสดำรงอยู่ต่อไปรวมถึงเสริมกำลังใดๆด้วยทดีการลั่นชี้ว่าปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้มุ่งเป้าบรรลุสงครามได้แก่การล่มสลายของฝ่ายบริหารของฮามาสและการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลที่ถูกควบคุมตัวในฉนวนกาซามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ